วันนี้ผมจะมาทำเสียงของสุดนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะมีเสียงอะไรบ้างนะครับ เสียงของสุดนะครับ เสียงแรกก็เสียงการเดินขบวนนะครับ เริ่มได้ครับ